คอร์ดอ่าพูดไปถึงข้อความหมายของระบบอนุสัญญาณนะครับอนุสัญญาณก็เป็นกลไกที่ทำให้การเดินรถ เป็นไปได้ด้วยความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นใจหัวใจสำคัญอันนี้เป็นภาพหลักการของขบวนรถตามไดแกรมของระบบนักสัญญาณเนาะอ่ะตามลูกศรเลยครับตัวสีส้มก็คือตัวห้องคอนโทรลรูมก็จะแสดงถึงตัวระบบคอมพิวเตอร์นะครับตัวขวามืออินเตอร์ล็อกกิ้งจะเป็นคล้ายๆห้องเซิร์ฟเวอร์จะมีการทำงานของพวกรีเลย์อุปกรณ์ CBI ต่างๆนะครับ แล้วก็ซ้ายมือเป็นเทรนคอนโทรลเนี่ยก็จะพูดถึงอุปกรณ์ที่อยู่บนขบวนรถทั้งหมดเลยเห็นไหมอยู่บนขบวนรถทั้งหมดเลยไม่ยังไม่พูดถึงรางนะครับอ่ามาคอมโพเนนต์ก็มาสิกแนลนะครับก็คือเสาสัญญาณอันนี้ตัวอย่างเฉยๆเอา warning มาเนาะอันนี้เป็นเสาออกเนาะแล้วก็ไอตัว point machine หรือประแจกลสับรางนะบางที่ก็เรียก electrical point machine หรือประแจกลไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัว tag vacancy ตัว tag หมายถึงตัวบ่งบอกตัวตรวจจับการคงอยู่ของขบวนรถในช่วงตอนหรือภาษาไทยเรียกว่าวงจรไฟตอนวงจรไฟตอนนะครับไฟตอนเพื่อรับทราบนะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างอีกทีหนึ่งนะอันนี้เทียบกับระบบควบคุมอัตโนมัติเมื่อกี้ที่ผมพูดไปแล้วใช่ไหมมี ATS Supervision มีมันก็จะมองมุมมองเฉพาะห้องอ่าควบคุมทั้งเส้นทางนะครับแล้ว ATO Automatic Train Operation เป็นการจัดการทั้งขบวนรถทั้งในย่านสถานีหรือการจัดการการเข้าออกรวมถึงการจัดการประตูอะไรต่างๆพวกนี้เนาะอันสุดท้าย ATP Automatic Train Protection ก็คือการป้องกันการชนเนาะการชนกันของขบวนรถจะพูดถึงสัญญาณไฟพูดถึงตัว point machine ที่ประแจกลที่เบี่ยงเบี่ยงรางให้ไปยังสู่ทางคู่ขนานหรือทางหลีกหรือให้ตรงไปเพื่อเป็นทางหลักอะไรพวกนี้แล้วก็มี tag vacancy เพื่อตรวจจับเนาะอันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ได้ลงไปถึงอุปกรณ์เนาะอาจารย์ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันแต่ว่าก็อบรมมานะครับทำไมจะต้องมีระบบวัดสัญญาณ ถ้าภาพแรกเลยก็คือเอาคนมาโบกก็ไม่ต้องมีก็ได้เพราะคนมาโบกรถวิ่งด้วยความเร็ว40-60ไม่เยอะไม่มากสามารถเบรกทันแต่ในปัจจุบันเป็นไงรถไฟรฟทหัวรถจักรดีเซลรางวิ่งด้วยความเร็ว8090120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วด้วยน้ำหนักของการลากจูงหรือขบวนรถหรือตู้โดยสารที่บรรทุกมา แน่นอนครับในความเร็วระดับนั้นจะต้องมีระยะเบรกคำว่าระยะเบรกคืออะไรระยะเบรกคือการที่จะให้อ่ารถนี่หยุดตามตำแหน่งที่ต้องการได้นะครับอ่าต่อมารถไฟฟ้ามีความเร็วเท่าไหร่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง80-60ก็ไม่เยอะแต่ความต้องการของความปลอดภัยตรงเนี้ยจะต้องเข้าสู่รูปแบบของระบบสัญญาณที่แท้จริง รวมถึงปัจจุบันถึงอนาคตเลยปัจจุบันถึงอนาคตเนาะมีรถไฟความเร็วสูงวิ่งที่ความเร็วเท่าไหร่ความเร็วสูงต้องวิ่งที่200 250300 350ให้ได้ดังนั้นคุณลองหลับตาดูว่าถ้าคุณอยู่บนยานพาหนะที่วิ่งเร็วขนาดนั้นอ่ะแน่นอนครับคนเนี่ยคนควบคุมเนี่ยออกไปได้เลย มีคนที่จะอยู่ได้ก็มีแค่หน้าที่เปิดปิดสวิตช์ไม่มีหน้าที่ควบคุมรถแน่นอนเพราะว่าอะไรความเร็วขนาดนั้นมันไม่สามารถสังเกตสัญลักษณ์หรือว่าสัญญาณไฟต่างๆได้ทันแน่นอนดังนั้นมันก็เลยต้องมีระบบตัวเนี้ยเพื่อมาช่วยเหลือในการควบคุมการเดินรถก็อย่างที่บอกว่ารถไฟโมโนเรลสายสีเหลืองสายสีชมพูเนี่ย ไม่ต้องมีคนขับแล้วครับเป็นห้องโดยสารเปล่าๆเลยไม่ใช่ดิไม่ใช่ห้องคนขับเอาห้องคนขับออกเลยเป็นหัวรถไฟให้คนไปยืนถ่ายรูปด้วยเลยนะอันนี้ก็เป็นใจความสำคัญว่าทำไมจะต้องมีระบบสัญญาณครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่รวมถึงนะครับเคยได้ยินรถไฟแรงดันแม่เหล็กไหมแม็กเล็บใช้พลังงานแม่เหล็กหรือพวก
พวกสุญญากาศอะไรพวกเนี้ยความเร็วมหาศาลเลยระดับ500 ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วมากดังนั้นมันเป็นที่แน่นอนว่าไม่สามารถให้คนมาควบคุมการเดินรถตรงนั้นได้เนาะอ่า เรื่องต่อมาจะทำยังไงให้รถหยุดในตำแหน่งที่ต้องการได้อย่างตรงเนี้ยมันก็จะมีบ่งบอกนะว่าอ่าขบวนรถหนึ่งขบวนเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าระยะประกันที่รถขบวนรถจะหยุดโดยไม่ล้ำเส้นประจำสัญญาณประจำที่ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เป็นข้อกำหนดหรือโปรโตคอลในการควบคุมการเดินรถอย่างชัดเจน เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อว่าอาจารย์แค่เสาเฉยๆก็แค่ล้ำไปนิดนึง เอาหัวโผล่ขึ้นไปนิดเดียวก็รู้อยู่ว่าข้างหน้ามันไม่มีอะไรแต่มันจะมีอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันเนาะเราก็ย้อนกลับไปคำว่ากลไกของอุปกรณ์ที่ทำงานร่วมกันถ้ามันมีคำว่าล้ำเส้นตรงเนี้ยแปลว่าอะไรอุปกรณ์ตัวนั้นมันก็จะดีเทคเจอตรวจจับเจอมันก็จะไปอีกสู่โปรโตคอลหนึ่งที่ทำให้ไม่สามารถควบคุมการเดินรถได้นะ อันนี้เส้นแดงข้างบนระยะประกันของขบวนรถที่จะหยุดโดยไม่ล้ำเส้นเสาไม่ล้ำสัญญาณประจำที่ก็คือเสาอะไรก็ช่างเสาแดงเสาโฮมเสาวอร์นิ่งเสาสตาร์เตอร์เสาออกแล้วแต่กำหนดเนาะแต่ขบวนรถเนี่ยคุณจะทำยังไงให้ได้ว่าประกันว่าชัวร์แปลว่าในระยะประกันเนี่ยจะประกอบไปด้วยระยะตอบสนองของมนุษย์ระยะตอบสนองของอุปกรณ์แล้วก็ระยะห้ามล้อ ระยะตอบสนองของมนุษย์จะประกอบไปด้วยอะไรระยะการมองเห็นก่อนคุณจะเหยียบเบรกคุณจะต้องรู้คุณจะต้องเห็นมันก่อนใช่ไหมเฮ้ยมันเป็นสีแดงเฮ้ยมันเป็นสีเหลืองจะต้องชะลอสีแดงจะต้องหยุดแปลว่าคุณจะต้องหยุดให้ได้หรือไอตัวจังชันเนี่ยชี้แปลว่า point machine มันเบี่ยงรถไฟคุณมา90มา100ไม่ได้แน่นอนด้วยความเร็วขนาดนั้นดังนั้นคุณก็ต้องชะลอเมื่อคุณมองเห็นคุณต้องชะลอดังนั้นการตอบสนองตรงเนี้ยลองนึกนะว่าถ้าเราเห็นปุ๊บเราเหยียบเบรกเลยไหมมันจะมีช่วงเวลาอาจจะ1 วินาที2 วินาทีไม่เยอะครับแต่คำว่าไม่เยอะ1 ถึง 2 วินาทีผมย้อนกลับมาหน้านี้ ความเร็วสูงอยู่ที่200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง0 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าวิ่งที่300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคืออะไรใน1 กิโลเมตรคุณผ่านมา12 วินาที1 นาทีคุณผ่านไป5 กิโลแปลว่าอะไร12 วินาทีคุณผ่านไปแล้ว1 กิโลลองหารให้เหลือ2 วิ2 วิก็ผ่านไปแล้ว300 เมตร400 เมตร คืออะไรแปลว่าอะไรแปลว่าระยะการมองเห็นเนี่ยสำคัญนะแล้วก็มาบวกกับอะไรอีกระยะตอบสนองอุปกรณ์กว่าคุณจะเอาเท้าเหยียบเบรกแล้วกว่าจะเบรกก็จะไปอยู่ตำแหน่งของที่มันหยุดได้มันก็จะมีคำว่าระยะห้ามล้อ แปลว่าอะไรทั้งทั้งระยะการประกันเนี่ยจะประกอบไปด้วยระยะตอบสนองของมนุษย์บวกระยะตอบสนองอุปกรณ์แล้วก็ระยะห้ามล้อกว่าล้อมันจะเบรกจริงกว่ามันจะหยุดต้องห้ามเกินเสานี้ครับนะอันนี้เบื้องต้นแล้วก็อธิบายต่อว่าแล้วทำไมถึงเกินเสาไม่ได้เสาเนี่ยมันจะมีข้างล่างตรงรางมันจะมีตัวอ่า IRJ Insulated Rail Joint ก็คือตัวฉนวนกั้นรางตัวฉนวนกั้นรางนี่แหละเป็นขอบเขตหรือบอนเดอร์ของตัวแท็กเซอร์กิต แท็กเซอร์กิตที่อาจารย์พูดไปเมื่อกี้ว่าไฟอ่าถ้าล้อไปแตะแปลว่ามีรถจองอยู่แต่ถ้าล้อไม่แตะแปลว่ารางนั้นว่างดังนั้นเห็นถึงความสำคัญอย่าง IRJ จะอยู่ขอบของเสาตรงนี้เลยหรือขอบของตัวแท็กเซอร์กิตวงจรไฟตอนช่วงนั้นๆนะเดี๋ยวไปดูอีกหน้าหนึ่งจะได้เห็นภาพนะครับพูดไว้ก่อนว่าจะมี IRJ ถ้าเกิน IRJ เสร็จปุ๊บมันก็จะไปอยู่อีกแท็กหนึ่ง อ่าคล้ายๆตัวนี้ถ้าคุณไปอยู่ตรงนี้ล้อล้อมันเหลื่อมซ้ำล้ำไปมันก็จะไม่สามารถควบคุมตัวขบวนรถได้มันก็จะไปแท็กอีกตัวหนึ่งมันก็จะแดงเนาะอ่ะตัวนี้เขาเรียกว่าอ่า con convolutional signal head fix box signal เป็นระบบแบบดั้งเดิม
ก็คือการควบคุมขบวนรถเนี่ยมันจะเป็นแท็กเห็นตัวเลขตรงนี้เนาะ1 2 3 4แท็กตรงนี้ก็คือตัวเลขตรงนี้ก็คือจำนวนแท็กเราจะมี IRJ หรือ Insulated Rail Joint ตรงเนี้ยเป็นตัวฉนวนกั้นราง IRJ ตรงเนี้ยมันเป็นฉนวนตามชื่อเลยเนาะฉนวนกั้นรางเพื่อไม่ให้แรงดันไฟจากรางซ้ายไปอยู่ด้านขวาได้ดังนั้นไฟไม่ข้ามไปวงจรไฟตอนมันก็จะสุดขอบเขตแค่นี้แล้วก็เสาก็จะอยู่ตรงนั้นเห็นไหมดังนั้นขบวนรถไฟถ้ามันเลยมาอะไรมันมาด้วยล้อครับถ้าล้อมันข้ามมาปุ๊บแปลว่าแท็กสองทำงาน มีการเข้าสู่ของขบวนรถไฟซึ่งอาอาจารย์ผมขับมาเลยมานิดเดียวหัวล้อแตะนิดเดียวเองการแตะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แหละมันมีความสำคัญทำให้กลไกมันเกิดขึ้นแล้วความปลอดภัยมันก็ต้องทำงานสอดคล้องกันไปด้วยเนาะอ่ะมาดูหน้านี้เขาอธิบายถึงฟิกบอกแปลว่าอะไรจะต้องมีอย่างน้อย2 บอกที่ว่าง ว่างหมายถึงอะไรเทรน8มาจะต้องเหลืองก็คือสามารถเลื่อนผ่านไปได้ด้วยการชะลอความเร็วหรือว่าสามารถควบคุมให้รถหยุดได้ทันท่วงทีส่วนแดงคืออะไรคือห้ามผ่านเลยครับห้ามเลยนะห้ามผ่านจริงๆมันก็ไม่มีอะไรห้ามหรอกแต่ว่าถ้าฝั่งแดงตรงนี้ปุ๊บมันจะไปคอนโทรลถ้าเป็นเลเวล 3เลเวล 4มันก็จะไปควบคุมขบวนรถให้หยุดอยู่ดีเนาะอ่ะ เพราะว่าอะไรทำไมซีเสาซีจะต้องแดงเพราะว่าในแท็กสี่มันมีขบวนรถที่เทรน 9อยู่อ่าเสร็จปุ๊บเทรน 9ก็สามารถไปแท็กที่5ได้แท็กต่อไปได้แท็กขวามือได้เพราะว่าอะไรเสาตัวนี้มันเป็นสีเขียวอนุญาตให้ไปอ่าประมาณนี้อีกรูปแบบหนึ่งก็คืออ่า แคปสิกแนลก็คือการmoving board ก็คือการเอาความเร็วของตัวรถมาคำนวณถึงอ่าระยะห่างของขบวนรถจะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ขบวนรถจะสามารถวิ่งไปถึงตรงนี้ได้จะต้องอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่60 80 60 40สามารถเข้าถึงหน้าตำแหน่งนี้ได้ในระยะที่ปลอดภัยแต่ยังไงก็จะต้องอย่างน้อย1 แท็กเนาะอ่าอันนี้ อ่ะต่อไปก็คือระบบมาตรฐานอันนี้เป็นมาตรฐานในการควบคุมการเดินรถที่ใช้กันอย่างแพร่หลายผมใช้คำว่ามาตรฐานทางยุโรปหรือ ERTMS E ย่อมาจากยุโรป Real Transmission อ่า Control System เนาะ M โมดูลซิสเต็มนะเป็นระบบจัดการของยุโรปจัดการจราจรของยุโรปนะครับจัดระบบเนี้ยมาดูรูปตรงนี้ฝั่งขวามือระบบศูนย์เห็นไหมเริ่มจากที่ตัวสถานีเป็นคนอนุญาตเปิดปิดไฟ ก็เหมือนกับคนมาโบกสัญญาณไฟอ่าโบกธงสีเขียวแดงอนุญาตให้เข้าหรือไม่อนุญาตให้เข้าก็จะเป็นสีนี้เท่านั้นเห็นไหมดังนั้นรถไฟจะต้องสังเกตจากตัวสัญญาณสีเท่านั้นตัวรถไฟตัวเนี้ยจะวิ่งด้วยความเร็วต่ำไม่สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้เพราะว่าอ่าจะได้หยุดรถอย่างทันท่วงทีเนาะ มาเริ่มเลเวล STM แล้วก็เลเวล1มีอะไรเพิ่มเติมมา มีการสื่อสารระหว่างรถแล้วก็ตัวแบลิตตัวสีเหลืองหรือยูโรแบลิตเห็นไหมตรงคีย์ตรงกลางตัวสีเหลืองก็คือในระบบของรถไฟเนี่ยจะเปรียบเสมือนหลักกิโลหลักกิโลที่บ่งบอกว่ารถไฟมาถึงณตำแหน่งนี้แล้วนะครับตำแหน่งนี้แล้วก็จะส่งค่าไปยังอุปกรณ์แล้วก็เพื่อแสดงผลสัญญาณไฟตัวสองตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไปเลเวล 2เอ๊ะทำไม X เอาไฟเสาไฟสีออกเนาะเพราะว่าอะไรไม่จำเป็นแล้วครับเพราะว่าไอ้ตัวแบลิดคุยกับตัวรถแล้วตัวรถคุยกับไอ้ที่เป็นเสาเขาเรียกว่าอ่าตัวห้อง OCC ก็คือห้องจัดการตัวสถานีไม่ต้องพูดถึงเลยก็ได้มีหน้าที่บริการประชาชนไปจะมีการควบคุมจากตรงนี้ไปเลยนะครับ
เหมือนกับเลเวล3ก็คือตัดสถานีไปเลยไม่ต้องแม้กระทั่งตัวเปิดปิดสถานีเอสกินแพลตฟอร์มสกินดอหรือประตูกั้นชานชาลาอันนี้ก็หยุดไปได้เลยเห็นไหมครับว่าเลเวล3เนี่ยจะควบคุมมาจากศูนย์กลางอ่ะอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงควบคุมจากศูนย์กลางตัวเนี่ยมันได้ทั้งเป็นแบบแมนนวลและเป็นแบบไทม์เทเบิลนะครับแมนนวลคืออะไร ผู้ควบคุมในย่านสถานีสามารถควบคุมผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้อยากจะเพิ่มความเร็วอยากจะกำหนดขบวนรถเข้าออกในย่านสถานีทำได้ตามต้องการหรืออีกแบบหนึ่งก็คือการวางแผนตารางการจัดการการเดินรถหรือ timetable ออกแบบไว้แล้วก็สามารถโหลดอุปกรณ์นั้นได้ทันทีแต่บางทีมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดเช่นการหน่วงกันของเวลาอุปกรณ์หรือว่าการขึ้นของผู้โดยสารเนาะถ้าช่วงไหนมีขบวนรถน้อยจำนวนคนเยอะอันเนี้ยมันก็จะการขึ้นลงขบวนมันก็จะมีเวลาตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเลเวลเพิ่มเติมอีกอันนึงก็คืออันนี้แล้วมีมาตรฐานอื่นๆอีกไหมผมยกมาสัก2 มาตรฐานก่อนเนาะจริงๆมันมีอันหนึงก็คือมี3 อันของยูโรเปียนมีของไชน่าแล้วก็ของเจแปนแต่ว่าเอาหลักๆเลยที่เราจะได้รู้จักได้สัมผัสแน่นอนก็คือแบบไชน่าเพราะว่าอะไรประเทศไทยแรกๆรฟทอิงของยูโรเปียนแต่ว่าเราก็ค่อยๆไม่ได้ซื้อเพราะว่าด้วยราคาด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรต่างๆที่รัฐบาลอาจจะเลือกของที่เป็นประเทศจีนเนาะตามที่เรารู้จักเนาะดังนั้นประเทศจีนเขาก็สร้างมาตรฐานของเขาเรียกว่า CTCF ก็คือ China Railway Transmission อ่า Module System อะไรตรงนี้แหละเพื่อควบคุมแต่ว่าเวลาบริษัทไชน่ามาเขาก็ต้องอิงตาม ERTMS ตัวนี้อยู่ดีเนาะเดี๋ยวถ้าไปเรียน Signaling อาจารย์จะเปิดสไลด์ให้ดูว่ามันมีการเทียบกันตอนเขาเสนองานเลยนะมีการเทียบกันระหว่าง ของยุโรปกับของจีนเพื่อเป็นการเอกสารประกอบแนบเนาะว่าเอ้ยเราสร้างใหม่จริงเรามีมาตรฐานเราเราสามารถดำเนินการเหมือนกันเนาะคำถามคือแล้วทำไมจีนถึงต้องสร้างเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าจีนเขาก็อาจอยากจะมีตัวตนเนาะเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขาสร้างแล้วเขาใช้ในประเทศเขา มันระดับมหาศาลไม่กับโปรเจกต์ได้เลย เพราะว่าเขามีการต่อยอดหรือว่าพัฒนาด้านระบบรางค่อนข้างเข้มแข็งเหมือนตามที่เรารับรู้ข่าวสารมานะครับอ่าต่อไปอันนี้เป็นภาพรวมเนาะที่อยากให้เห็นภาพว่าตัวห้อง OCC ตัวเนี้ยหรือ CTC ตัวเนี้ยจะเป็นตัวควบคุมทั้งหมดเลยครับตัวห้องตัวเนี้ยสีชมพูเป็นห้องคอมมานด์เซ็นเตอร์คอมมานด์รูมเพื่อควบคุมทุกอย่างในย่านสถานีนะครับอ่า ถ้าเป็นสีฟ้าเป็นอินเตอร์ล็อกกิ้งเนาะสีเหลืองเป็นตัวหลอกเนาะแล้วก็ตัวคอมโพเนนต์ก็จะมีสัญญาณกับตัว point machine แล้วก็ตัวมีแท็ก vacancy ตัวนี้นะครับอ่าอันนี้ให้เห็นภาพเนาะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าควบคุมจากศูนย์กลางเลยอันนี้เป็นห้องของ BTS ที่ทำการควบคุมแสดงผลอันนี้เป็นบล็อกไดแกรมของ Signaling System ก็จะคล้ายๆตัวเมื่อกี้แหละเพิ่มขึ้นมา ตัวคอนโทรลพา n e l ตัวเนี้ยเพื่ออธิบายจากเดิมนะครับที่บอกว่าเป็นกระดานไม้สีเขียวนะฮะของรฟทแล้วก็มี เจาะรูเอา LED มาสอดเพื่อแสดงสถานะต่างๆก็เปลี่ยนเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เพื่อรับค่าอันนี้หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นแบบกราฟิกยูนิตอินเทอร์เฟซเนาะเป็น GUI แล้วก็มี interlocking ที่รับค่าจากตัวเวไซต์ equipment เนาะอุปกรณ์ไปประมวลแล้วส่งมาแสดงผลแล้วก็เห็นลูกศรตรงนี้ไหมครับสามารถรับและแสดงผลหมายถึง ดูได้และก็ควบคุมได้หมายถึงคนตรงเนี้ยก็ต้องสามารถแสดงควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ในเว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมเรื่องแท็กหนึ่งจะประกอบไปด้วยตู้หลอก1 ตู้เพื่อควบคุมอ่ารวบรวมข้อมูลของอุปกรณ์การทำงานของอุปกรณ์แต่ละช่วงใน1 สถานีทำไมมีตู้หลอกเยอะจังอย่างสถานีทุ่งมะเม่าเนาะมีตู้หลอกถึง13 ตู้ทำไมถึงเยอะ เพราะว่าในย่านของสถานีเนี่ย
มันไกลทุ่งมะเม่าอาจจะยาวถึงเกือบ3 กิโลดังนั้นการส่งสัญญาณของบัวกรเนี่ยอย่างสายแลนที่เราเคยใช้เนาะอย่างไวเลสก็ได้เราเคยเดินขึ้นตึกเนาะเราอยู่หน้าตึกจับสัญญาณไม่ได้เราเดินเข้าตึกค่อยจับสัญญาณไวเลส access point ได้อันนี้แหละคือระยะห่างของการส่งสัญญาณทำไมอาจารย์ไม่ทำให้มันเยอะกว่านั้นเยอะกว่านั้นก็ได้รู้จักเนาะ Wi-Fi ระยะประมาณ20-25 เมตรถ้าเราเกินนั้นมันก็ไม่จับถ้าสายแลน100 เมตรส่งค่าระหว่างต้นทางไปยังปลายทางแต่ในทางปฏิบัติ50 เมตรก็หายแล้วครับเนาะหรือว่าถ้าไกลกว่านั้นรู้จักคำว่า WiMAX ไหม WiMAX คล้ายๆ Wi-Fi เลยครับแต่ WiMAX จะรัศมีการส่งอยู่ที่50 กิโลเมตรเอ้ยดี แต่กสทชไม่อนุมัติในประเทศไทยแปลว่าไม่มีการทำ WiMAX ในประเทศไทยดีแล้วทำไมไม่ทำผมก็ไม่รู้แต่เวียดนามลาวมีใช้ครับ WiMAX เพราะว่าพื้นที่เขาห่างไกลเขาต้องจำเป็นจะต้องใช้เนาะอันนี้เป็นตัวเสริมอ่ะตัวนี้เป็นรูปแบบการจัดการระบบห้อง OCC ก็เหมือนกับห้องคอมพิวเตอร์ห้องแสดงผลเอาใช้กลไกของคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยเอากลไกของเทเลคอมมิวนิเคชันกลไกของเน็ตเวิร์กมาควบคุมดังนั้นมันก็เลยมีคำว่า System 1กับ System 2อันนี้ System 1จะมองเหมือนกับไอ้ห้อง BTS เอสเมื่อกี้ก็ทำงานกันปกติแต่ในทางปฏิบัติจะมีคำว่า backup site เสมอเพราะว่าอย่างถ้าเครื่องเนี้ยทำงานอยู่แล้วมันเฟลไปมันไม่สามารถทำงานต่อได้มันจะต้องมี primary หรือมันจะต้องมี backup ไว้เป็นตัวทดแทน เหมือนกับซิสเต็มหนึ่งเป็นคอม1 เครื่องซิสเต็มสองเป็นคอมอีก 1 เครื่องทั้งสองจะทำงานคู่กันแต่จะจะใช้ primary เป็นตัวจัดการแต่สองจะพร้อมทำงานก็ต่อเมื่อทำงานเหมือน primary เลยดังนั้น primary หยุดทำงานปุ๊บ backup สามารถสามารถเข้าไปใช้งาน backup ได้เสมอเนาะอันนี้คือระบบเน็ตเวิร์กปกติ เหมือนกับเราเข้า Google www.google.com เหมือนกันครับถ้าโฮสต์ถ้าโฮสต์หลักหรือโฮสต์หลักของโดเมน Google เฟลไปมันก็จะมีที่แบ็กอัพให้เราสามารถเข้าใช้ได้ทันทีทันทีเลยนะลิฟต์เหมือนกับลิฟต์ที่อาคารใดอาคารหนึ่งมันจะการันตีเลยว่าถ้าลิฟต์ยี่ห้อนี้ เสียมันจะไปดึงถ้าพลังงานลิฟต์ยี่ห้อนี้เสียลิฟต์จะหยุดทำงานใช่ไหมแต่ว่าเรามีระบบแบ็กอัพสำรองมันจะไปดึงภายใน2 วินาทีทำให้คนอยู่ในลิฟต์ไม่ทราบถึงปัญหาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกเนาะทำไมอาจารย์ยกตัวอย่างลิฟต์เราไปอยู่ในพื้นที่ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็เหมือนรถไฟแหละถ้ามันไปจอดผิดช่องหรือว่าแสดงผลผิดช่องมันก็จะอันตรายใช่ไหมดังนั้นนี่แหละคือสิ่งที่เข้าถึงได้ง่ายเนาะ อ่ะมาดูไดแกรมข้างด้านซ้ายเมื่อ PC ก็คือตัว primary ทำงานตัว SB หรือ standby ก็ยังทำงานคู่กันเห็นว่าบนเส้นสีแดงก็คือเหมือนกับว่าทำงานเป็นปกติสถานะปกติแล้วถ้า PC เจ๊งหมายถึงคอมเปิดไม่ติดมือถือเปิดไม่ติดเคยเป็นเนาะมันเจ๊ง เราจะปรับสถานะจาก PC ตัวด้านซ้ายจากอ่าจากสแตนบายเป็น PC อัตโนมัติถ้าของสายสีแดงนะผมไม่เคยเข้าห้อง OCC ของสายสีแดงนะแต่ผมไปห้องแบ็กอัพสายของสายสีแดงจะอยู่ตรงเดโปเลยเขาบอกว่าก็แค่เดินลงมาควบคุมอยู่ข้างล่างซึ่งห้องห้องสแตนบายหรือห้องแบ็กอัพไซต์เนี่ยมันมันจะมีคนควบคุมอยู่ละทำงานคู่กันอยู่ละเนาะอ่ะ ต่อไปแล้วเมื่อมันเจ๊งทำไงก็ต้องทำการสตาร์ทอัพขึ้นมาใหม่อาจารย์เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ค่อยมาสตาร์ทอัพก็ได้ไม่ได้ครับลองนึกดูว่าถ้า PC แต่ถ้าสแตนบาย PC มันเจ๊งอีกตัวล่ะมันจะไม่มีตัวแบ็กอัพทันทีดังนั้นต้องรีบกู้มันครับกู้ให้อยู่สถานะเดิมอ่าไอตัวนี้ก็ยังทำงานไปเนาะแล้วตัวที่สี่กลับสู่สถานะปกติอ่า ตัวสแตนบายก็ยังเป็น primary ได้ปกติเลยหรือ
เนื่องด้วยสถานห้องมันอาจจะเล็กกว่าหรือว่าอุปกรณ์มันไม่ครบจะต้องย้ายของในทางปฏิบัติคนก็ย้ายกลับมา SB ให้มันอยู่ในรูปแรกเหมือนเดิมได้เนาะอันนี้ก็เป็นหลักการของระบบเน็ตเวิร์กของตัวอ่าเขาเรียกอะไรนะ ป้องกันการสูญหายของข้อมูลเนาะก็สามารถควบคุมได้นะครับอ่าตัวนี้ผมขอข้ามไปอันนี้ค่อนข้างลึกอ่ามาต่อไป interlocking หรือระบบบังคับสัมพันธ์อันนี้เราจะเจอบ่อยเนาะคำว่าบังคับสัมพันธ์ระบบควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อนุสัญญาณเช่นสัญญาณไฟสัญญาณเสียงสัญญาณสลับทางเพื่อให้การเดินรถไฟมีความปลอดภัยโดยมีการทำงานความสัมพันธ์ระหว่างอุปกรณ์เพื่อป้องกันไม่ให้อุปกรณ์เกิดจากการเดินรถไฟเนาะอันนี้เป็นห้องแยกจากสถานีเลยนะครับถ้าเคยไปดูงานเขาจะพาไปดูห้องอินเตอร์ล็อกกิ้งเสมอห้องนี้ไม่มีอะไรครับเป็นห้องเซิร์ฟเวอร์เปิดแอร์เย็นๆเงียบจนนกพิราบเข้ามาถ่ายอุจจาระเพียบเลยจิ้งจกตุ๊กแกแต่ว่าถ้าบางสถานีใหญ่หน่อยอย่างเช่นอาจารย์ไปอยุธยามาเนาะ คนคนอ่าสถานีนั้นค่อนข้างใหญ่เขาก็จะดูแลเป็นอย่างดีแต่ถ้าสถานีไหนระหว่างทางเคยไปเชียงรากเหมือนกันอันนี้แบบก็ปล่อยคือมันทำงานได้ก็จบไม่ค่อยไปอยากไปยุ่งมันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวห้องรวบรวมอ่ารุ่นเวอร์ชั่นขึ้นอยู่กับผู้ผลิตเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายรุ่นรวมถึงปัจจุบันเนี่ยอ่าเปลี่ยนจากรีเลย์มาเป็น CBI หรือวงจรรวมละนะอ่า อันนี้ประเภทของสัญญาณประจำที่ถ้าเป็นก 1 กก็ใช้ประแจกลไฟฟ้าชนิดรีเลย์สัมพันธ์และชนิดสัญญาณไฟสีนะครับอ่าตัวนี้จะใช้รีเลย์คู่กับแดชบอร์ดแบบเดิมแต่ว่ารฟทยังมีอยู่บางสถานีอ่าสถานีนครราชสีมาเนาะที่อยู่ตรงข้ามมารียังใช้ระบบนี้อยู่ห้องข้างบนเป็นรีเลย์เป็นแดชบอร์ดสีเขียวยาวๆเลยเพราะว่าเป็นสถานีใหญ่ มีรางรางหลีกถึง10 รางค่อนข้างใหญ่นะครับสถานีนครราชสีมาแล้วก็จะมีรีเลย์อยู่เป็นตู้เป็นห้องรีเลย์อยู่ข้างล่างอ่าต่อมาจะเป็น CBI เนาะเป็น Computer Based Interlocking with Color Write Signal อันนี้เป็นประเภทก 1ขอประแจกลไฟฟ้าใช้คอมพิวเตอร์สัมพันธ์และใช้สัญญาณไฟสีอย่างที่บอกว่าจากรีเลย์มันก็มาลงบอร์ดละนะครับอ่า ถ้าแบบก 2ประแจลวดสายสัมพันธ์กับแมคานิกอันนี้ก็แบบดั้งเดิมเลยเปลี่ยนจากตัวรีเลย์มาเป็นใช้ลวดสลิงมันยังมีอยู่บางสถานีนะรฟทก็แจ้งอยู่ว่ามีอยู่แต่ว่าก็อ่าจะต้องเกิดความเชี่ยวชาญเนาะมีการบีบแล้วก็ดึงค่อนข้างหนักนะครับเพื่อไปปรับเปลี่ยนทิศทางของตัว point machine นะครับ อันนี้ระบบ interlocking อันนี้ก็อาจารย์ข้ามไปแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนมันไปพูดถึงตำแหน่งของรีเลย์เลยว่ารีเลย์แต่ละตัวเชื่อมต่อกับสัญญาณไฟตัวไหนเนาะอย่างเช่นเนี่ยเสาสัญญาณก็ส่งสัญญาณไปยังตัวอุปกรณ์แล้วก็ตัว point machine ไปยังตัวอุปกรณ์ของรีเลย์นะครับอ่ะต่อไป train control System หรือระบบควบคุมขบวนรถไฟนะครับ จะมีประกอบไปด้วย Monitoring of Speed ความเร็วตรวจสอบความเร็วอ่าเฝ้าติดตามระยะขบวนรถความเร็วรถรับข้อมูลเทเลแกรมอันนี้ขบวนรถข้อมูลรถไฟเนาะอ่าข้อมูลสื่อสารคอมพิวเตอร์สำหรับการวิเคราะห์จัดการการขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็การตรวจจับการถอยหลังการตรวจสอบความผิดพลาดการเตรียมทางรวมถึงการปลดล็อกประตู อ่ารถไฟถึงรฟทรุ่นเก่าก็ช่างก็จะมีการเปิดปิดประตูจากผู้ควบคุมการเดินรถเนาะอ่า อ่ะส่วนต่อไปอ่ะอันนี้จะอธิบายบนเทรนคอนโทรลมันก็จะมีทั้งอ่า ATO ATP ATS เพื่อควบคุมไม่ให้รถเกิดข้อผิดพลาดเนาะอันนี้แบบเป็นแบบอัตโนมัติเหมือนเมื่อกี้นี่ไงที่บอกว่ามีประกอบกันอยู่มันก็จะอยู่ในตัวรถทั้ง ATO ATP ATC ATS อทีซีเอทีเอสอะไรพวกนี้เนาะมันจะอยู่บนกระบวนรถที่เชื่อมต่อระหว่างกัน
ส่วนการทำงานของขบวนรถเนี่ยก็จะไปพูดถึงในส่วนของ rolling stock อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะต่อไป component ก็คือจะมี point machine แล้วก็ signal expect expect นะครับคือโคมสัญญาณไฟนะอันนี้เป็นปัจจัยกลไฟฟ้าปัจจัยกลไฟฟ้ามีหน้าที่เบี่ยงเบนทิศทางให้กับรถ ไปยังตำแหน่งที่ต้องการได้ ปัจจัยกลไฟฟ้าจะประกอบไปด้วยคันชักชุดล็อกอะไรพวกเนี้ยเพื่อเบี่ยงเบนอ่าลิ้นรางเนาะเพื่อให้จุดแยกนั้นทำงานได้สำเร็จนะครับเมื่อก่อนจะใช้ตัวสายลวดสลิงเนาะถ้าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยไปบังคับหรอกมันจะเป็นสายลวดสลิงจากตัว point machine ไปยังสถานีควบคุมปลายทางเลยนะครับ อ่ะต่อไปตัว Signal อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับมันอยากอาจจะมีหลายแบบหลายรุ่นแหละเพราะว่ามันมีผู้ผลิตหลายเจ้าแต่หน้าที่หลักๆก็คือแสดง การให้อนุญาตการให้ทางกับรถไฟที่กำลังจะผ่านถ้าเป็นสีแดงก็คือหยุดถ้าเป็นสีเหลืองก็คือชะลอสามารถเข้าสู่แท็กต่อหน้าได้แต่ว่าต้องอยู่ในระยะที่ไม่เกินแท็กต่อไปสีเขียวคือผ่านได้แต่ก็ต้องอยู่บนความปลอดภัยเนาะไม่ใช่ว่าเห็นเขียวก็เหยียบเพิ่ม120เป็น150ก็ไม่ได้นะครับอันนี้ก็แล้วก็ตัวต่อไปจังชันเพื่อบ่งบอกว่าอ๋อข้างหน้ามีทางแยกหรือ point machine ทำงานไฟนี้ก็จะติดเนาะอ่าถ้าเป็นแบบเดิมก็ไม้ชี้ขึ้นกับไม้เอาลงถ้าไม้เอาลงก็คือปกติแต่ถ้าไม้ชี้ขึ้นก็คือเลี้ยวอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ระยะมองเห็นที่อาจารย์แจ้งไปอ่าตัวถ้าเป็นเข้าสู่เดโปจะมีรูปแบบหนึ่งถ้าเป็นเมนไลน์มีอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ อ่าบริษัทผู้ผลิตหรือผู้ติดตั้งในแบบมันก็จะมีลักษณะที่เป็นแบบพื้นฐานที่สามารถเข้าใจได้แต่ว่าก็ค่อยมาดูที่หน้างานอีกทีว่าใช้รุ่นไหนนะอ่ะตัวสุดท้ายตัว Tag Vacancy Detection หรือวงจรไฟตอนอันนี้อาจารย์อยากให้มาเห็นหน้านี้เลยจำ IRJ ที่อาจารย์พูดได้ไหมตัวขั้นระหว่างราง ตัวสีดำ Insulated Rail Insulated Joint หรือ Rail Joint หรือ IRJ เป็นฉนวนครับฉนวนคืออะไร วัสดุที่ไม่นำไฟ เช่นพลาสติก เช่นยาง เช่นไม้ใช่ไหม เอามาขัดวางระหว่างรางสองเส้น เพราะว่าถ้ารางเชื่อมต่อกันไฟมันก็จะวิ่งข้ามไปเรื่อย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 ใช่ไหมดังนั้นก็ต้องมีขอบเขตของมัน ตรงขอบเขตตรงนี้ก็คือ IRJ เพื่ออ่าการเชื่อมรางมันก็มีหลายแบบเนาะ แบบเชื่อมเทอร์มิตเผารางให้มันเป็นหลอมเนื้อเหล็กให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็มาเจียให้มันเชื่อมต่อกันอันนี้ก็มีมาตรฐานหรือใช้ประกับกั้นรางก็คือ IRJ วางไว้ตรงกลางแล้วมีประกับที่เป็นฉนวนเหมือนกันแนบระหว่างกันรางสองช่วงตอนมันก็จะไม่ส่งต่อสัญญาณไอระดับแรงดันไฟฟ้ามาดูนี่ต่ออ่ะ อ่าในหนึ่งแท็กจะประกอบไปด้วยตัวตัวฟีดก็คือตัวแหล่งจ่าย power supply แล้วก็รีเลย์อ่าเมื่อรีเลย์เมื่อแหล่งจ่ายไฟครบวงจรผ่านรีเลย์ดูนะไฟครบวงจรผ่านรีเลย์สัญญาณจะเขียวเพราะว่าอะไรเพราะว่ายังไม่มีรถแท็กว่างไอตัวรีเลย์ตัวเนี้ยเป็นอุปกรณ์เหนี่ยวนำมันจะมีหน้าสัมผัส เมื่อมีไฟปุ๊บเกิดแรงดันแม่เหล็กแม่เหล็กจะติดกันดังนั้นไอตัวไฟตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะแต่ถ้าเมื่อมีรถวิ่งเข้ามาล้อสักล้อหนึ่งล้อก็เป็นเหล็กเนาะทำให้เกิดการลัดวงจรไอตัวรีเลย์นี้จากติดกันก็เป็นหลุดจะทำให้ตัวสัญญาณตัวเนี้ยเป็นสีแดงอ่านี่คือหลักการของมันเลยนะครับตัวแท็กวงจรไฟตอนดังนั้นอันนี้ถ้า แท็กวงจรไฟตอนจะประกอบไปด้วยตัวฟีดก็คือตัว F หรือ power supply แล้วก็ตัว R ก็คือ relay เนาะรูปแบบการวางตำแหน่งของ relay มันก็มีของแท็กเซอร์กิตมันก็จะมี2 ตัวก็คือ S bond กับ Sentry feed bond นะถ้า S bond ก็เป็นตัว S
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยเนาะตำแหน่งของการวางของอุปกรณ์ด้วยเนาะถ้าเป็นตัวเซนทรีก็เป็นเลข8พร้อมกันนะครับโอเคต่อไปหมดแล้วครับต่อไปเดี๋ยวเอาลิงก์นี้ไปเดี๋ยวผมจะวางไว้ในนี้ให้ดีกว่า ผมวางไว้ในกลุ่มไลน์นะครับนักศึกษาสามารถเข้าทำลิงก์ได้ระบบระบบจะปิด16 นาฬิกามีเวลาให้ทำ2 ชั่วโมงคนที่ทำจะได้รับการเช็คชื่อนะคนที่ได้รับที่ทำจะได้รับการเช็คชื่ออาจารย์จะไม่ขานชื่อตรงนี้เนาะนักศึกษา160 คนเยอะอยู่นะโอเค ใครก่อนทำควิดมีใครมีข้อสงสัยถามสไลด์หน้าไหนไหมครับอ่ะโอเคมีใครสงสัยอะไรไหมครับหรือเข้าไปทำควิดได้เลยนะครับใครเข้าไม่ได้มีไหมหรือว่ายังไม่ได้เข้าจะได้ช่วยดูโอเคถ้ามีอะไรถามมาในไลน์ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะนั่งรอตอบถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เท่านี้นะครับโอเคสวัสดีครับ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 อาจารย์ไปแล้วครัออกบสวัสดีออกได้ครับเลยไหมครับออกได้เลยครัสวัสดีครับบ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ